ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าเส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงหรือนิพพานนี่แหละตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้น่ะมันอยู่ตรงไหนมันไม่ได้อยู่แค่ลอยๆบนฟ้าหรือเราเนี่ยต้องนั่งสมาธิจนลืมหายใจหรอกนะครับแท้จริงแล้วเส้นทางนั้นน่ะอยู่ตรงหน้าเราทุกวันนี้แหละรอแค่เรายื่นมือไปคว้าเท่านั้นเองเส้นทางนั้นก็คือมรรคแปดหรืออริยมรรคแปดนั่นเองครับมรรคแปดเนี่ยก็คือการนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติจริงเปรียบเสมือนเราเนี่ยได้มีแผนที่ที่มันถูกปักหมุดได้อย่างชัดเจนเริ่มจากขั้นตอนเล็กๆไปจนถึงขั้นตอนใหญ่เลยใครที่เดินตามทางนี้จนสุดแล้วล่ะก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่เรียกว่าความหลุดพ้นหรือนิพพานนั่นเองพระพุทธเจ้านะครับท่านไม่ได้ทิ้งคำสอนลอยๆว่าให้เราเป็นคนดีอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขหรือมีศรัทธาเท่านั้นท่านยังได้จัดระเบียบแบ่งเส้นทางออกเป็น8ขั้นตอนเพื่อให้เราได้เห็นภาพชัดเจนว่าเรานั้นควรทำอะไรคิดอะไรและทำยังไงลองคิดดูสิครับว่ามีคนมาปักหมุดขุมทรัพย์ให้เราบนแผนที่ขนาดเนี้ยแล้วยังปักแบบชัดเจนด้วยมันจะน่าตื่นเต้นแค่ไหนกันนะแต่ว่ามันน่าเสียดายหน่อยนะครับที่สื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับมรรคแปดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโคตรน่าเบื่อเลยครับหรือเข้าใจยากชิบหายส่วนมากเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นด้วยรูปภาพแบบเป็นทางการเลยจะเรียงองค์ประกอบทั้ง8ข้อแยกเป็น3หมวดหมู่ศีลสมาธิและปัญญาแล้วก็เริ่มสอนว่าอะไรที่ควรทำและอะไรที่ไม่ควรทำฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับเราเนี่ยโดนเทศมากกว่าชวนค้นหาซะอย่างนั้นแหละผลก็คือกลายเป็นว่าคนเนี่ยเบื่อกันครับแล้วก็ไม่อยากเดินตามเส้นทางนี้ต่อไปกันซะอย่างนั้นแหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าเนี่ยดึงดูดผู้คนเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์มากเลยนะครับหลายคนเนี่ยก็กลายเป็นสาวกของท่านเพียงแค่ได้ฟังท่านสอนเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแหละอะไรกันเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเรียนรู้เกี่ยวกับมรรคแปดแล้วโลกทัศน์ของคุณยังไม่สั่นคลอนเนี่ยก็แปลว่าคุณเรียนผิดทางแล้วล่ะฟังแบบนี้แล้วอยากลองอะไรแปลกๆใหม่ๆดูบ้างไหมครับวันเนี้ยผมจะให้ทุกคนรู้จักกับมรรคแปดโดยตรงจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านั่นเองแหละครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับตามผมมาทางนี้เพราะว่าผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมันไม่ใช่เรื่องแต่งเลยนะครับแต่ว่าเป็นบทสวดในพระไตรปิฎกที่มีอายุถึง 2,200 ปีเลยทีเดียวเชียวชื่อว่า The Sting of the Elephant หรือเรานั้นอาจจะเรียกว่าพระสูตรกำลังช้างใช่แล้วครับชื่อเนี่ยก็ไม่ค่อยชวนอ่านเท่าไหร่นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่มีคัมภีร์เป็นเล่มเลยก็เลยต้องใช้วิธีท่องจำกันปากต่อปากชื่อนี้มันก็เลยชวนให้จำง่ายหน่อยนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับพระสูตรหรือบทสวดนี้เนี่ยเป็นบทสวดที่ค่อนข้างน่าสนใจที่สุดบทหนึ่งเลยนะครับเพราะเป็นครั้งแรกเลยที่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยได้อธิบายถึงมรรคแปดให้กับคนนอกได้รับฟังคนนอกส่วนมากนะครับก็จะมาด้วยความสงสัยไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นครูที่ชี้ทางสว่างจริงหรือเปล่าหรือแค่หลอกลวงคนเท่านั้นนะแต่พอฟังจบสงสัยอะไรก็หายหมดทันทีโดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากถามด้วยซ้ำเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเข้าใจความหมายของบทสวดนี้ด้วยกันนะครับในระหว่างที่ฟังไปด้วยเนี่ยมันก็เหมือนกับคุณเนี่ยมีไกด์ที่คอยแนะนำคุณอยู่ข้างๆนั่นแหละครับหวังว่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะเอาล่ะมาเปิดตำราพระสูตรกำลังช้างกันเลยวันหนึ่งนะครับมีพราหมณ์นามว่ายานุโสนินเขากำลังเดินทางด้วยรถม้าระหว่างทางเนี่ยเขาก็บังเอิญพบเจอกับเพื่อนเก่าคนหนึ่งชื่อปิโลติกาหลังจากทักทายกันตามธรรมเนียมเสร็จสับปุ๊บปิโลติกาเนี่ยเขาก็เล่าว่าเขาเพิ่งไปพบเจอกับผู้สอนทางสว่างมานามว่าโคตมะในยุคสมัยนั้นนะครับในแคว้นมคธของอินเดียเนี่ยก็จะมีคนดังคนหนึ่งครับซึ่งได้สมญานามว่าผู้รู้แจ้งผู้คนเนี่ยก็ต่างพากันเลื่อมใสศรัทธาไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันมากมายแล้วทีเนี้ยก็มีพราหมณ์คนหนึ่งที่ชื่อจานุสโสนินเรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นพราหมณ์เบอร์ต้นๆเลยล่ะครับเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมแถมยังเคยเห็นนักบวชมานักต่อนักหลายรูปต่อหลายรูปแล้วแต่ท้ายสุดก็เลิกเชื่อไปหมดแล้วเพราะแต่ละคนเนี่ยก็อ้างว่าตนเป็นผู้รู้แจ้งเหมือนกันหมดแล้วทีนี้นะครับจานุสโสนินเนี่ยก็เลยถามเพื่อนเก่าครับปิโลติกาว่าท่านคิดว่าท่านโคตมะเนี่ยเป็นปราชญ์จริงหรือเปล่าปิโลติกาก็เลยตอบว่าปัญญาของข้าถ้าเทียบกับท่านผู้นั้นแล้วปัญญาของข้าเปรียบได้ดังกับแสงหิ่งห้อยแต่ท่านผู้นั้นดังแสงตะวันจานุสโสนินได้ยินเช่นนั้นก็เลยชมว่าโอ้พูดดีนี่แต่ปิโลติกาเนี่ยก็กลับบอกว่าข้าพเจ้า
ไม่รู้จะกล่าวสรรเสริญพระโคตมะได้อย่างไรท่านอาจจะเป็นผู้ที่เราเคารพยกย่องยิ่งกว่าสุดยอดแห่งสรรพสิ่งทั้งมนุษย์และเทวดาต่างก็สรรเสริญพระองค์โอ้โหครับเมื่อยานุโสนินเนี่ยได้ยินดังนั้นนะครับก็กระตุ้นต่อมเผือกของเขาทันทีเลยครับแต่ว่านะครับมันก็ดันแอบแฝงไปด้วยความอิจฉาริษยาเล็กน้อยจานุโสนินนะครับก็เลยถามกลับไปว่านี่ท่านแล้วท่านรู้ได้ยังไงล่ะว่าท่านผู้นั้นเป็นปราชญ์จริงๆท่านมั่นใจได้ยังไงปิโลติกานะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นเนี่ยเขาก็เงียบไปสักครู่หนึ่งครับก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้นว่าท่านลองนึกภาพผ่านล่าช้างฝีมือเยี่ยมนะที่เดินเข้าไปในป่าแล้วพบเข้ากับรอยเท้าของช้างขนาดมหึมาเพียงแค่รอยเท้านี่แหละก็สามารถบ่งบอกได้แล้วว่ามันมีช้างเผือกเชือกใหญ่ที่สถิตอยู่ในป่าแห่งนี้ในทำนองเดียวกันข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้เห็นรอยเท้าช้างแค่เพียงรอยเท้าเดียวเท่านั้นนะท่านแต่ข้าพเจ้าเนี่ยเห็นถึง4 รอยเลยทีเดียว4 รอยนี้เนี่ยมันอยู่ในตัวของอาจารย์โคตามะรอยเท้าเหล่านี้แหละเผยให้เห็นว่าพระองค์คือผู้เบิกบานที่แท้จริงส่องหนทางที่ถูกต้องและเหล่าสาวกเนี่ยก็ปฏิบัติตามแนวทางนั้นอย่างเคร่งครัดอีกนะท่านเฮ้ยแล้วรอยเท้าเหล่านั้นน่ะมันคืออะไรล่ะจานุโสนินเนี่ยก็ร้อนรนซักไซอยากรู้เข้าทันทีเลยล่ะครับทีเนี้ยปิโลติกาก็เล่าต่อเลยครับว่ารอยเท้าแรกเนี่ยมันเกิดจากเหล่านักปราชญ์ผู้รอบรู้เก่งกาจในการถกเถียงดุจมือปืนที่แม่นยำแต่เดี๋ยวนะครับมือปืนเนี่ยมันไม่มีในยุคนั้นนะแต่เราเนี่ยเปรียบเทียบให้มันเข้ากับยุคสมัยเฉยๆแหมช่างจะผิดกันซะจริงเลยเอาต่อโดยผู้คนเหล่านี้ก็จะแสวงหาและทำลายปรัชญาด้วยความสนุกสนานเมื่อพวกเขาเนี่ยนะครับรู้ว่าอาจารย์โคตามะจะมาเยือนในหมู่บ้านหรือเมืองใดเมืองหนึ่งพวกเขาก็จะเตรียมตัวโจมตีคำสอนของพระองค์เลยโดยคิดค้นคำถามล่วงหน้าคาดการคำตอบไว้แล้วก็วางแผนโต้แย้งไว้ในทุกประเด็นเลยด้วยเมื่อถึงคราวพบปะพระองค์ก็จะแสดงธรรมะแก่พวกเขาด้วยความลึกซึ้งพอจบการบรรยายเท่านั้นแหละพวกนั้นเนี่ยถึงกับลืมสคริปต์ที่เตรียมไว้เลยสุดท้ายก็ปล่อยวางอาวุธแห่งการโต้แย้งและแล้วก็กลายเป็นสาวกของพระองค์ไปเสียเองและนี่แหละท่านคือสิ่งที่ข้าได้เห็นจากพระอาจารย์โคตามะสิ้นเสียงเล่าจบนะครับยานุโสนีเนี่ยก็นั่งนิ่งเลยครับใบหน้าเนี่ยฉายแววคุ้นคิดอย่างหนักเลยอาจจะมีความคิดลึกๆนะครับที่อาจจะอยากท้าทายพระอาจารย์โคตามะหรือพระพุทธเจ้าแฝงอยู่เล็กน้อยนะยานุโสนีนะครับเขาเนี่ยก็คิดว่าตัวเองก็มีชื่อเสียงในด้านของความรู้พอตัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเอาชนะบุรุษผู้พูดน้อยคนนี้ได้หรือเปล่านะยานุโสนีน้อมคำนับขอบคุณปิโลติกาผู้เล่าแล้วก็เลยตัดสินใจเดินทางไปพบครูผู้ชี้ทางสว่างนี้ด้วยตัวเองเอาล่ะเบรกก่อนแป๊บหนึ่งตรงนี้นะครับตอนเนี้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่ครับคุณกำลังรับชมคลิปนี้เรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้าบางทีคุณอาจจะเป็นเหมือนยานุโสนีผู้นั้นก็ได้นะครับผู้มาดูว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีอะไรหรือคุณอาจจะเป็นเหมือนกับพวกเหล่านักปราชญ์พวกนั้นที่พยายามอยากหาข้อบกพร่องในธรรมะคล้ายๆกับจอร์แดนปีเตอร์สันกับคริสโตเฟอร์ฮิลเซนในสมัยอินเดียโบราณหรือบางทีนะครับคุณนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนกับปิโลติกาที่เชื่อในปัญญาของพระพุทธเจ้าแล้วมาที่นี่เพื่อทบทวนหารสชาติของธรรมะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามครับเรื่องราวเนี้ยมันเริ่มต้นจากพวกเรานักล่าปัญญาที่เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อหาความจริงยานุโสนีเนี่ยก็คือตัวแทนของพวกเรานี่เองครับเราก็เหมือนกับยานุโสนีที่เดินทางข้ามหุบเหวฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับชีวิตเขาเนี่ยก็เหมือนกับรอยเท้าช้างที่ทิ้งไว้รอยเท้าเหล่านั้นเนี่ยก็บ่งบอกถึงเรื่องราวของเขารอยเท้าเล็กๆเนี่ยก็บอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเด็กน้อยรอยเท้าที่ใหญ่ขึ้นก็บอกว่าเขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่รอยเท้าที่ลึกลงไปก็เล่าว่าเขาได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นจากประสบการณ์ต่างๆแต่ว่าคลิปนี้เองนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งรอยเท้าหนึ่งสำหรับคุณรอยเท้าที่บอกเล่าเรื่องราวของคุณเองเรื่องราวที่คุณกำลังจะพบเจออยู่จานุโสนีเดินทางไปหาพระโคตมะพระอาจารย์ผู้เรื่องชื่อเพื่อขอคำแนะนำเรื่องชีวิตแล้วเขาเนี่ยก็ได้เล่าบทสนทนาที่เขามีกับพิโรติกาเพื่อนของเขาให้โคตมะฟังพิโรติกาบอกว่าชีวิตเนี่ยเปรียบเสมือนรอยเท้าช้างรอยเท้าช้างเหล่านี้บอกเล่าเรื่องราวของเรารอยเท้าที่ใหญ่โตก็บอกเล่าว่าเรามีพลังและมีความสามารถรอยเท้าที่ลึกลงไปก็บอกว่าเรามีรากฐานที่มั่นคงพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านฟังแล้วท่านก็บอกว่าคำเปรียบของพิโรติกาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์
รอยเท้าที่ใหญ่โตอาจไม่ใช่ช้างพลายเสมอไปช้างตัวเมียตัวโตก็มีรอยเท้าใหญ่ได้เช่นกันพานล่าช้างเนี่ยเมื่อพวกเขาได้พบกับรอยอื่นๆเช่นรอยขวัญรอยงาเศษกิ่งไม้พวกเขาก็จะยังไม่สรุปชัดเจนเช่นกันเพราะรอยเหล่านั้นอาจเกิดจากช้างตัวเล็กก็ได้แต่ถ้าหากพานนั้นยังคงตามรอยต่อไปเรื่อยๆแล้วล่ะก็และท้ายสุดก็พบเข้ากับช้างพลายยืนสง่าอยู่กลางทุ่งโล่งเท่านั้นแหละเขาจึงจะสรุปได้ว่านั่นน่ะคือช้างพลายพระพุทธเจ้ายังกล่าวอีกว่าคำเปรียบเปยของปิโรติกาเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความผิวเผินของความศรัทธาปิโรติกาเชื่อว่ารอยเท้าที่ใหญ่โตย่อมเป็นช้างพลายเสมอไปแต่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเรื่องนี้ไม่อาจจะสรุปได้ง่ายๆเราต้องพิจารณาจากหลักฐานอื่นๆประกอบกันอีกความศรัทธาของเราก็เช่นกันครับเราเนี่ยต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเลยไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆเพียงเพราะได้ยินมาหรือได้เห็นคนอื่นเขาทำกันพระพุทธเจ้านะครับท่านก็ได้สอนจานุโสนีต่อว่าเราเนี่ยควรศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวตนของตัวเองไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆเพียงเพราะคนอื่นบอกให้เราเชื่อพอจานุโสนีนะครับได้ยินดังนั้นแล้วนะต่อมซาบซึ้งเนี่ยก็ผุดขึ้นมาเลยล่ะครับเข้าใจแล้วว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยลึกซึ้งและมีความสำคัญเพียงใดนี่แหละครับคือที่มาของอริยมรรค8หรือมรรคมี8ประการเส้นทางแห่งการฝึกฝนของเหล่าศิษย์พระพุทธเจ้าบอกเลยนะครับฟังครั้งแรกเนี่ยอาจท้อใจหน่อยนะครับการปฏิบัติแบบที่มันจริงจังแบบที่เราต้องบวชทิ้งบ้านทิ้งเรือนต่างจากการนั่งสมาธิคลายเครียดเฉยๆนะครับบางทีนะครับหนทางสู่นิพพานเนี่ยอาจฟังดูแล้วมันหฤโหดเกินเอื้อมแต่ลองคิดดูดีๆสิครับถ้าบัวขาวบัญชาเมฆเนี่ยมาสอนมวยหรือว่าอีลอนมัสก์เนี่ยมาสอนหาเงินคุณจะท้อใจไหมครับจะเทียบตัวเองกับระดับปรมาจารย์หรือเปล่าแน่นอนครับว่าเปล่าเลยเราเนี่ยต้องพยายามเก็บเกี่ยวทุกเทคนิคเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่แล้วเช่นเดียวกันครับกับคำสอนของพระพุทธเจ้าบนเส้นทางเนี้ยคุณต้องทำแค่2อย่างครับเริ่มต้นและเดินต่อไปผมว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้วแหละงั้นเรามาฟังพระพุทธเจ้าปูเส้นทางสู่เจติสุขกันเถอะครับบุรุษผู้สำเร็จด้วยตนเองปรากฏขึ้นในโลกนี้ท่านผู้นั้นสอนธรรมทั้งในรายละเอียดและสาระสำคัญเรื่องราวเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปรอยเท้าช้างทอดยาวเข้าไปสู่ป่าลึกเส้นทางสู่ความจริงนั้นก็รออยู่เบื้องหน้าพร้อมให้เหล่าผู้กล้าออกเดินทางในอดีตการมีพ่อค้าวานิชคนหนึ่งได้ฟังธรรมะแล้วเกิดศรัทธาเขาคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยถ้ายังอยู่บนเรือนหอนั้นมันก็คงจะยากเหลือเกินที่จะดำเนินตามหลักศีลธรรมอันบริสุทธิ์ได้เปรียบได้เสมือนกับเปลือกหอยที่ขาดจนเรียบสนิทหลังจากคิดอยู่นานเขาก็ตัดสินใจทิ้งสมบัติทั้งน้อยทั้งมากบอกลาญาติมิตรสหายทั้งหลายไว้เบื้องหลังโกนผมสวมอาภรณ์และก้าวเข้าสู่โลกแห่งบรรพชิตไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่พุทธศาสนาในยุคแรกๆนั้นน่ะถูกเรียกว่าหินยานเพราะเส้นทางสู่พุทธะในตอนแรกนั้นมันยากมากมันไม่ได้มีเอาไว้สำหรับคนทั่วไปเลยครับแต่จริงๆแล้วมีไว้สำหรับผู้กล้าหาญเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละเส้นทางนี้ก็เปรียบเสมือนกับบันไดสู่สวรรค์สำหรับผู้ที่เจริญจิตวิญญาณสูงส่งสังเกตไหมครับทุกคนว่าคำว่าประเสริฐเนี่ยมักจะปรากฏอยู่ในหลักธรรมต่างๆเช่นอริยสัจสี่ซึ่งผมก็ได้เล่าไปแล้วในคลิปก่อนๆนี้ขนาดอริยสัจสี่ก็ยังหมายถึงความจริงอันประเสริฐ4ประการเลยไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับเส้นทางของเราเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยทิฏฐิความเห็นชอบและสังกัปปะความดำริชอบสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบของปัญญาเมื่อคนเรานะครับพบเจอกับธรรมะก็จะได้ปัญญาและเข้าใจความจริงของโลกใบนี้เหมือนกับว่าวงล้อแห่งธรรมะได้หมุนไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าคนนั้นจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในเส้นทางสู่นิพพานทีนี้นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้บอกถึงขั้นตอนต่อไปของมรรคนะครับเมื่อผู้ที่กำลังตามหาหนทางแห่งการหลุดพ้นเนี่ยเข้าสู่เส้นทางแห่งสมณะแล้วเขาก็จะเริ่มปลูกฝังศีลเขาจะละเว้นจากการฆ่าสัตว์และปลูกฝังความรักความเมตตาต่อสรรพชีวิตเขาจะละเว้นจากการลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นเขาจะละเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมเขาจะละเว้นจากการพูดเท็จการพูดใส่ร้ายผู้อื่นการพูดคำหยาบคายการพูดไร้สาระ
และมุ่งมั่นที่จะพูดความจริงนำพาความสามัคคีเยียวยาผู้ฟังและมุ่งเน้นเฉพาะประเด็นสำคัญเท่านั้นเขาละเว้นแม้แต่จากการทำร้ายพืชพันธุ์เขารับประทานอาหารเพียงวันละมื้อเขาหลีกเลี่ยงความบันเทิงทั้งปวงเขาไม่ตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับของหอมหรือสิ่งอื่นๆใดเขาหลีกเลี่ยงความสะดวกสบายที่ไม่จำเป็นเขาไม่รับเงินทองเขามีความพึงพอใจกับเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ปกป้องร่างกายและกินอาหารบิณฑบาตที่ประทังความหิวเช่นเดียวกับนกน้อยที่บินไปพร้อมปีกคู่กายไม่ว่าผู้แสวงหาการหลุดพ้นนั้นจะไปที่ใดเขาก็จะพกเพียงแค่สิ่งที่จำเป็นพื้นฐานติดตัวไปเท่านั้นเองนี่แหละครับทุกคนเส้นทางแห่งความประเสริฐนั้นมันไม่ได้เริ่มต้นแบบง่ายใดเลยมันคือชีวิตแห่งการละเว้นและความเรียบง่ายแต่ยังไงก็ตามนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยครับเป็นเรื่องง่ายๆที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขในยุคสมัยเนี้ยคนเราก็สะสมความร่ำรวยความหรูหราและความสะดวกสบายมากมายกว่าที่เคยแต่ในขณะเดียวกันนะครับความเครียดความซึมเศร้าและการฆ่าตัวตายเนี่ยกระดันพุ่งสูงจนถึงจุดสูงสุดซะอีกละนักวิจัยยุคใหม่ต่างๆเนี่ยก็พากันค้นพบประโยชน์ของความไม่สะดวกสบายที่ส่งผลดีต่อสุขภาพซึ่งแท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้มานานกว่า 2,000 ปีแล้วล่ะครับประเด็นสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือการละทิ้งทางโลกตามแนวทางของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การกดทับในหลายสำนักการบำเพ็ญตบะเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างจิตใจผ่านการต่อสู้ภายในกับแรงปรารถนาตามธรรมชาติเราเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดจากการที่นักบวชบางกลุ่มนะครับเขาทรมานร่างกายเพื่อเอาชนะก็เอาชนะร่างกายตัวเองนั่นแหละครับผลลัพธ์น่ะมันจะเป็นยังไงนั้นน่ะไม่สำคัญหรอกพระพุทธเจ้าเองก็เคยลองวิธีนี้เหมือนกันแต่ท่านน่ะก็ค้นพบว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้นำไปสู่การรู้แจ้งหรือการหลุดพ้นจริงๆเลยครับแล้วพระองค์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่าการพยายามบังคับหรือควบคุมร่างกายให้เป็นไปตามใจเราเนี่ยเป็นหนทางที่ง่ายที่สุดที่จะกลายเป็นการหมกมุ่นอยู่กับมันก็หมายความว่ามันจะทำให้เราเนี่ยคิดถึงร่างกายอยู่ตลอดเวลาคอยตรวจสอบร่างกายว่ามันเนี่ยทำตามที่เราต้องการหรือไม่ซึ่งก็จะทำให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลได้ง่ายๆนะครับในแนวทางการใช้ชีวิตแบบพุทธที่เน้นถึงการละทิ้งความยึดติดกับโลกทางวัตถุเน้นที่สติครับความเข้าใจและการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่การพยายามบังคับหรือควบคุมสัญชาตญาณและความปรารถนาเลยแต่เป็นการฝึกฝนเข้าใจสัญชาตญาณและความปรารถนาและผลลัพธ์ของมันก็จะแยกแยะสิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์กับสิ่งที่ทำให้ความทุกข์นั้นเบาบางลงเมื่อเราเข้าใจสัญชาตญาณและความปรารถนาแล้วเนี่ยการนำพาจิตใจคำพูดและการกระทำของเราไปสู่หนทางการดับทุกข์ก็จะเป็นเรื่องง่ายๆพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนว่าการพูดที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องและการประกอบอาชีพที่ถูกต้องเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมากเลยเพราะช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างกลมกลืนกับโลกและผู้อื่นได้แต่จริงๆแล้วศีลธรรมเหล่านี้ล้วนมีเป้าหมายในการพัฒนาจิตใจเราเองทั้งนั้นอันดับแรกเลยนะครับเราเนี่ยต้องฝึกฝนวินัยและสติในโลกภายนอกเช่นการพูดความจริงการไม่โกหกไม่พูดทำร้ายผู้อื่นเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกสติเป็นการฝึกคิดก่อนพูดนั่นแหละครับจากนั้นนะครับเราเนี่ยก็นำวินัยและสติมาฝึกกับร่างกายและประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสเช่นการกินอาหารอย่างพอดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วเราก็ฝึกฝนวินัยและสติกับสภาวะทางจิตใจเช่นการฝึกสมาธิเจริญสติโดยการทำกิริยาต่างๆก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมหรือการทำโยคะก็ตามแล้วในที่สุดเนี่ยเราก็จะก้าวข้ามจิตใจไปสู่มิติที่ละเอียดอ่อนที่สุดของประสบการณ์เช่นเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเปรียบเสมือนกับพานช้างที่เดินลึกเข้าไปในป่ายิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งค้นพบสิ่งใหม่ๆภายในตัวตนมากขึ้นเท่านั้นแต่ละขั้นตอนของการแสวงหาความจริงเนี่ยก็จะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับผู้แสวงหาก้าวเข้าไปสู่ขั้นตอนต่อไปพาเราเข้าไปสำรวจภายในตนเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นหากเห็นรูปใดได้ยินเสียงใดได้กลิ่นใดลิ้มรสใดสัมผัสใดหรือคิดปรุงแต่งสิ่งใดก็ไม่ปล่อยให้ใจจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นไม่ปล่อยให้ความสนใจใดๆนำพาไปสู่การยึดมั่นถือมั่นเขาจะรู้เท่าทันว่ายามไรที่ขาดสติต่อประสาทสัมผัส
ยามนั้นคือยามที่กิเลสก่อตัวขึ้นและภายหลังที่กิเลสก่อตัวขึ้นย่อมนำไปสู่ความทุกข์ทรมานด้วยเหตุนี้ผู้แสวงหาจึงฝึกฝนสติอยู่เสมอคอยสังเกตพิจารณาการเคลื่อนไหวร่างกายของตัวเองอยู่ทุกขณะไม่ว่ายามกินยามถ่ายยามทำงานยามพักผ่อนตอนพูดตอนนิ่งตื่นตอนหลับตอนยืนตอนนั่งล้วนแล้วแต่ดำรงอยู่ในความรู้ตัวทั้งนั้นคือว่าคนที่แสวงหาความจริงนะครับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องฝึกฝนตนเองให้รู้เท่าทันอารมณ์ความคิดความรู้สึกของตนเองนั่นแหละครับไม่ให้ใจเนี่ยไปยึดติดกับสิ่งต่างๆสิ่งใดๆพวกเขาจะต้องฝึกฝนสติอยู่เสมอคอยสังเกตพิจารณาการเคลื่อนไหวของร่างกายอยู่ทุกขณะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ล้วนแล้วแต่ดำรงอยู่ในความรู้ตัวและนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปและเมื่อพวกเขานั้นทำทุกอย่างในชีวิตให้เรียบร้อยฝึกฝนตัวเองให้รู้จักควบคุมสติและรู้ตัวอยู่เสมอจิตใจก็จะสงบลงจากนั้นก็จะหาสถานที่เงียบๆเหมาะแก่การนั่งสมาธิหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นนั่งลงขัดสมาธิตั้งลำตัวให้ตรงแล้วเพ่งความสนใจไปที่การเจริญสติผู้แสวงหานั้นจะต้องเผชิญกับอุปสรรคทั้ง5อย่างอุปสรรคเหล่านี้นะครับก็จะถูกเอาชนะไปทีละขั้นทีละขั้นอุปสรรคแรกเลยก็คือความปรารถนาผู้แสวงหานั้นก็จะปล่อยวางความปรารถนาอุปสรรคที่2ก็คือความโกรธและโทสะจริตอุปสรรคที่3ก็คือความง่วงซึมผู้แสวงหาจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ด้วยความหมั่นเพียรอุปสรรคที่4คือความกังวลและความรบกวนผู้แสวงหาจะนำพาจิตใจให้สงบกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้เขาเนี่ยก็พยายามอย่างหนักเลยที่จะฝึกจิตใจให้สงบแต่ด้วยความสงสัยและความไม่แน่ใจเข้ามาบังบดความคิดของเขาเองเขาพยายามละทิ้งมันไปแต่มันก็ยากเหลือเกินสักพักหนึ่งชายหนุ่มก็รู้สึกสงบลงจิตใจของเขาเริ่มนิ่งขึ้นเขาเริ่มสามารถจดจ่ออยู่กับลมหายใจของตัวเองได้แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มไม่วอกแวกเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังก้าวสู่บางสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากในที่สุดชายหนุ่มก็เข้าสู่ฌานแรกจิตของเขานั้นสงบสุขอย่างสมบูรณ์เขารู้สึกสุขใจอย่างเหลือล้นเขาลืมโลกภายนอกไปหมดสิ้นเขาหลงอยู่ในห้วงแห่งสมาธิพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้เปรียบจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนเหมือนปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำปลานั้นก็จะคุ้นเคยกับชีวิตในน้ำเมื่อมีอิสระที่จะว่ายในน้ำไปไหนก็ได้ตามที่ต้องการแต่หากถูกโยนขึ้นมาบนบกเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ปลาเหล่านั้นน่ะก็จะรู้สึกสับสนและทำอะไรไม่ถูกไม่สามารถว่ายไปไหนได้เหมือนในน้ำจิตของมนุษย์ก็เช่นเดียวกันครับจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนนั้นน่ะมันก็จะไม่คุ้นเคยกับความสงบและความนิ่งเฉยเมื่อมีความคิดความรู้สึกหรืออารมณ์เกิดขึ้นจิตก็จะหลงไปตามสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้สติและสมาธิเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับจิตที่จะเข้าใจความจริงสติก็คือความรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองสมาธิคือการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่วอกแวกจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนนั้นจะขาดสติและสมาธิจึงไม่สามารถรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองได้ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆเราเนี่ยจึงจำเป็นต้องฝึกฝนสติของเราให้สงบเลยนะครับจดจ่อและปราศจากกิเลสเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้จิตเราเนี่ยเศร้าหมองวุ่นวายและทุกข์ทรมานการฝึกฝนให้จิตสงบจดจ่อและปราศจากกิเลสจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจความจริงของชีวิตได้อีกด้วยแล้วเมื่อเรานะครับฝึกฝนจิตของเราเนี่ยจนสามารถควบคุมความคิดความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองได้แล้วเราก็พร้อมสำหรับขั้นตอนสุดท้ายของเส้นทางแห่งการตรัสรู้นั่นก็คือการทำสมาธิแบบพุทธการทำสมาธิแบบพุทธนั้นเป็นการฝึกฝนจิตให้สงบและจดจ่อและปราศจากกิเลสอย่างสมบูรณ์แบบแต่การทำสมาธิแบบพุทธนั้นมันก็ค่อนข้างยากนะครับที่จะอธิบายเพราะมันเป็นประสบการณ์ภายในที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดนี่สิการทำสมาธิแบบพุทธเป็นการฝึกฝนจิตให้เข้าถึงสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งสามารถเข้าถึงได้เฉพาะผู้ฝึกฝนที่มีประสบการณ์เท่านั้นฌานเนี่ยก็เป็นขั้นตอนการทำสมาธิที่จิตสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์คนที่เข้าถึงฌานจะรู้สึกมีความสุขสงบอย่างล้นเหลือลืมโลกภายนอกไปหมดเลยแหละครับแล้วก็จะจมอยู่กับสมาธิไปพักใหญ่เลยแหละครับแล้วฌานเนี่ยก็จะมีอยู่4ขั้น
แต่ละขั้นก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับปฐมฌานเนี่ยเป็นขั้นเบบีเลยละครับของการเข้าฌานคนที่เข้าปฐมฌานจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกสงบผ่อนคลายและมีความสุขนะครับทุติยฌานหรือฌานขั้นที่2นะครับคนที่เข้าฌานเนี่ยก็จะรู้สึกปิติและสุขใจมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกครับตติยฌานคือฌานขั้นที่3คนที่เข้าตติยฌานเนี่ยก็จะรู้สึกสุขใจอย่างบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสจตุตถฌานนะครับหรือว่าฌานขั้นที่4เนี่ยผู้ที่เข้าสู่ฌานนี้ก็จะรู้สึกสงบอย่างสมบูรณ์เลยปราศจากทั้งความทุกข์และความสุขไปเลยฌานเนี่ยก็เป็นประตูสู่โลกแห่งการตรัสรู้คนที่เข้าฌานนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงความจริงอันสูงสุดได้มากกว่าชาวบ้านทั่วไปหลายคนเนี่ยไม่เคยลองเข้าฌานเลยก็เลยเข้าใจผิดได้ง่ายๆนะครับงั้นเราลองมาฟังพระพุทธเจ้าเล่าเองดีกว่าพระพุทธเจ้านะครับท่านก็บอกว่าคนที่เริ่มเข้าฌานขั้นแรกเนี่ยจะรู้สึกพึงพอใจที่ได้ละกิเลสความคิดเนี้ยก็นิ่งขึ้นเปรียบเสมือนกับรอยเท้าช้างใหญ่แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าช้างอยู่ในป่าหรือเปล่านะต่อมานะครับเมื่อความคิดเราเนี่ยมันนิ่งขึ้นไปอีกขั้นใช่ไหมครับฌานขั้นที่2เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นครับทีเนี้ยเราก็จะรู้สึกสงบครับแล้วก็สามารถจดจ่ออยู่กับที่ที่เดียวได้ไร้ความคิดฟุ้งซ่านตอนนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้เจอรอยเท้าที่มันใหญ่ขึ้นไปอีกครับแต่ว่ามันจะเป็นช้างหรือเปล่านะหรือจะยังไม่ใช่ช้างกันแน่ต่อมานะครับเมื่อความพึงพอใจเนี่ยมันเจือจางลงผู้ปฏิบัติก็จะเข้าสู่ฌานขั้นที่3ครับเกิดความสงบสงัดและรู้สึกตื่นตัวและเปรียบได้กับรอยเท้าช้างในลำดับที่3แล้วในที่สุดนะครับด้วยการละทิ้งทั้งความสุขและความทุกข์เนี่ยผู้แสวงหาก็จะเข้าสู่ฌานระดับที่4สัมผัสกับความสงบและสติโดยปราศจากความรู้สึกใดๆนี่คือรอยเท้าช้างลำดับสุดท้ายเลยก็ว่าได้และนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเตือนเราอยู่เสมอครับว่าอย่ายึดติดกับสภาวะจิตใจอันประเสริฐจงจำไว้เสมอเมื่อคุณเองหลงไหลไปกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณประสบการณ์เหล่านั้นน่ะอาจเป็นก้าวอันงดงามบนเส้นทางแต่ว่ามันไม่ใช่จุดหมายปลายทางครับเส้นทางแห่งการปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะก็คือเริ่มต้นด้วยการเข้าใจธรรมะและการตั้งมั่นในการปฏิบัติธรรมนั่นก็คือส่วนปัญญาของเส้นทางปัญญาเกิดขึ้นเมื่อเราพบกับความจริงของชีวิตต่อมาก็คือสัมมากัมมวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะแล้วนี่แหละครับคือส่วนของศีลธรรมเป็นการแสดงออกซึ่งเส้นทางแห่งการปฏิบัติจากภายในสู่ภายนอกก็คือเราเนี่ยก็จะปฏิบัติในด้านศีลธรรมโดยการพูดการคิดและการกระทำอย่างถูกต้องนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเส้นทางแห่งการปฏิบัติจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริงเลยว้าวเส้นทางเหล่านี้มันก็ดูจะเหมือนกับว่ามันสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับแต่ทุกท่านครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะมันยังมีอีกหลายสิ่งเลยที่เรานั้นต้องได้เรียนรู้อีกเส้นทางแห่งการปฏิบัตินั้นมันยาวไกลมากเลยนะเพราะในที่สุดแล้วนะครับเราเนี่ยก็จะมาถึงหนทางแห่งความพยายามที่ถูกต้องนั่นก็คือสมาธิที่ถูกต้องและสติที่ถูกต้องการฝึกจิตใจแบบนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเส้นทางที่จะหันเข้าสู่ภายในได้ดังนั้นนะครับหากทุกองค์ประกอบเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าผู้แสวงหานั้นกลับยังไม่พบช้างพลายนั่นเป็นเพราะเส้นทางนี้มันไม่ใช่เส้นทางตรงแต่เป็นวงกลมมันก็เหมือนกับวงกลมอื่นๆล่ะครับมันจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อจุดสิ้นสุดของมันน่ะมาบรรจบกันกับจุดเริ่มต้นหลังจากผ่านทุกด่านแล้วผู้แสวงหาก็จะวนเวียนกลับคืนสู่ส่วนแห่งปัญญาแต่คราวนี้เขาก็จะรับปัญญามาด้วยตัวเองผู้แสวงหานั้นก็จะสามารถสัมผัสธรรมะด้วยตัวเองได้และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าปัญญา3ประการเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ทางปัญญาที่เข้าถึงได้เฉพาะกับจิตใจที่ได้รับการฝึกฝนและบริสุทธิ์จนถึงความสมบูรณ์เท่านั้นการหาคำอธิบายให้กับประสบการณ์เหล่านี้มันก็เป็นเรื่องยากนะครับแล้วมันก็ง่ายกว่ามากที่เราจะบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องเหนือธรรมชาติหรือภาพหลอนแต่ผมว่าก็อย่าเพิ่งตัดสินเลยนะครับความจริงก็คือเราน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะสรุปอะไรได้เกี่ยวกับปัญ
ปัญญายาณที่สูงกว่าได้หรอกครับอารมณ์เหมือนกับเด็กวัยรุ่นนะครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยรู้ทุกอย่างถ้ายังไม่เข้าใจถึงปัญญายาณเนี่ยก็ควรจะมีวิจารณญาณแต่เราเนี่ยก็ต้องเปิดใจด้วยนะครับท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของหนทางนี้ก็คือปัญญายาณครับอย่าลืมว่าปัญญายาณเนี่ยก็คือมรรคมีองค์8นั่นแหละครับดังนั้นปัญญายาณเนี่ยก็ประกอบไปด้วยมรรคและมรรคก็ประกอบไปด้วยปัญญายาณทั้งหมดเนี่ยเติมเต็มวงล้อแห่งธรรมะจริงๆเลยนะครับที่สำคัญก็คือปัญญายาณเนี่ยต้องมาพร้อมกับการปฏิบัติและนี่คือวิธีที่พระองค์ทรงอธิบายถึงการบรรลุผลของมรรคคนที่ปฏิบัติธรรมอย่างแน่วแน่จิตสะอาดสว่างไสวจะสามารถย้อนรำลึกถึงชาติภพที่ผ่านมาได้เขาสามารถจำภพชาติที่ผ่านมาได้ตั้งแต่1ชาติ2ชาติ3ชาติจนถึงแสนชาติไปเลยทีเดียวเขาจะเข้าใจว่าในชาตินั้นๆน่ะฉันมีชื่อและรูปลักษณะเช่นใดประสบการณ์ของฉันเป็นแบบไหนและจุดประสงค์ของชีวิตฉันเป็นเช่นไรประมาณนี้ครับและพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถจดจำภพชาติที่ผ่านมาของพวกเขาได้อย่างละเอียดด้วยปัญญานี้แหละครับดวงตาของพวกเขามันก็จะถูกเปิดออกเขาจะสามารถมองเห็นสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วและเกิดขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งเขาจะสามารถแยกแยะได้ว่าสัตว์ทั้งหลายนั้นต่ำหรือสูงงดงามหรือน่าเกลียดโชคดีหรือโชคร้ายตามกรรมของพวกเขานั่นเองเขาจะเห็นว่าสัตว์ที่มีทัศนคติที่ผิดและการกระทำที่ผิดก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ขาดแคลนเขาเห็นว่าสัตว์ที่มีทัศนคติที่ถูกต้องและการกระทำที่ถูกต้องก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ล้นเหลือพวกเขาจะสามารถมองเห็นวงจรทั้งหมดเหล่านี้และกฎแห่งกรรมที่ปกครองมันได้แล้วในที่สุดเหล่าผู้แสวงหานั้นก็จะพิจารณาผ่านประสบการณ์โดยตรงทั้ง4อริยสัจ4พวกเขาเหล่านั้นก็จะเริ่มเข้าใจความไม่พอใจและเข้าใจหนทางที่นำไปสู่ความไม่พอใจหรือทุกข์นั่นแหละครับพวกเขาก็จะเข้าใจนิพพานและเข้าใจหนทางที่จะนำไปสู่นิพพานได้ทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับรอยเท้าช้างขนาดใหญ่แต่ก็ยังมีผู้แสวงหาที่ไม่ได้สรุปว่ามีช้างพรายอยู่ในป่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้สรุปว่าพระโคตมะตรัสรู้ได้จริงและสอนมรรคที่แท้จริงอย่างถูกต้องแต่หัวใจและจิตใจของเขาได้รับปัญญาและหลุดพ้นจากกิเลสหลุดพ้นจากการเกิดและพ้นจากความโง่เขลาณป่าแห่งหนึ่งมีพรานหนุ่มนามว่าจอห์นสุทศิลป์กำลังแสวงหาความรู้และความจริงเขาเดินทางจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่งเพื่อศึกษากับครูบาอาจารย์ต่างๆแต่ก็ยังไม่พบคำตอบที่ตนต้องการวันหนึ่งจันสุทศิลป์ได้พบกับพระพุทธเจ้าที่กำลังแสดงธรรมะอยู่เขาก็เลยฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยความตั้งใจแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเกิดศรัทธาในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากเลยพระพุทธเจ้าได้สอนธรรมะแก่จันสุทศิลป์อย่างมากมายแต่บทสนทนาหนึ่งที่จันสุทศิลป์จดจำได้อย่างแม่นยำที่สุดก็คือเมื่อใดที่บุคคลหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงเมื่อนั้นพวกเขาจะบรรลุถึงนิพพานจันสุทศิลป์ได้ไตร่ตรองถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นานเขาเข้าใจว่านิพพานคือจุดหมายปลายทางของการแสวงหาของเขาวันหนึ่งจันสุทศิลป์ก็ได้มีโอกาสสนทนากับพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งเขาก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เนี่ยคือผู้ที่ตรัสรู้แล้วจริงๆเหรอพระพุทธเจ้าก็เลยตอบว่าใช่แล้วฉันคือผู้ตรัสรู้แล้วฉันได้บรรลุถึงนิพพานเมื่อจันสุทศิลป์เนี่ยได้ยินเช่นนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยครับเขาเข้าใจแล้วว่าพระพุทธเจ้าคือผู้ที่สามารถชี้ทางนำทางให้เขาบรรลุถึงนิพพานได้ทีเนี้ยจันสุทศิลป์ก็เลยขอพระพุทธเจ้าครับเรียกได้ว่าขอบวชเลยนั่นแหละครับและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดเขามุ่งมั่นที่จะละกิเลสทั้งปวงแล้ววันหนึ่งก็บรรลุถึงนิพพานวันเวลาผ่านไปนะครับจันสุทศิลป์เนี่ยก็ได้เจริญสติและปัญญาจนสามารถละกิเลสได้ทั้งปวงเขาบรรลุถึงนิพพานในที่สุดจันสุทศิลป์ก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริงเขาก็เลยหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงและไม่หวนกลับมาสู่วัฏสงสารอีกต่อไปเรื่องราวของจันสุทศิลป์เนี่ยก็เป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะบรรลุถึงนิพพานได้หากมุ่งมั่นนะครับที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหากท่านกำลังแสวงหาความจริงและความสุขในชีวิตก็จงอย่าละความพยายามครับจงเดินทางตามทางที่ท่านพบแล้วสักวันหนึ่งนะครับท่านก็จะบรรลุถึงเป้าหมายของท่านได้เช่นกันขอบคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาด้วยกันจนจบคลิปนี้ผมขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับต่อผู้ที่สนับสนุนและสมาชิกของช่องไทยวิกิฮาวแห่งนี้และขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและแชร์และแสดงความคิดเห็นในวิดีโอนี้
การสนับสนุนของท่านในทุกๆทางเลยก็สามารถช่วยผมเนี่ยทำงานต่อไปได้ขอให้เราทุกคนนะครับไปถึงจุดหมายปลายทางของเราและอย่าลืมว่าสิ่งที่ท่านแสวงหาอยู่น่ะมันก็กำลังแสวงหาท่านอยู่เหมือนกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ